สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสในประเทศไทยเฉพาะในกรุงเทพคือ86ไปต่างจังหวัดเนี่ย67จุดเปลี่ยนมันคือเริ่มมีการติดเชื้อในประเทศนั่นคือจุดเปลี่ยนอันนั้นคือปุ้มเลยมันเกิดเป็นคลัสเตอร์ปรากฏว่ามันเป็นการติดเชื้อจากกลุ่มคนที่ไปรวมกันแล้วบางครั้งก็เขาก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนแพร่กระจายเชื้อแล้วจนกระทั่งเมื่อเริ่มคลัสเตอร์กระจายออกตอนสงกรานต์ของปี63จนเราต้องประกาศงดรัฐบาลไม่มีวันหยุดสงกรานต์ตอนนี้ล่าสุดกรุงเทพมหานครงดจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี 2563รอบแรกเนี่ยพอคนไข้เข้ามาชักเริ่มมากเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จัดการประชุมเราก็ประชุมกันบ่อยมากว่าเราจะจัดการยังไงทางกลุ่มโรคติดเชื้อก็จัดให้มีคลินิกที่เรียกว่า ARI คลินิก AR คลินิกก็คือคนไข้ที่เป็นโรคที่สงสัยว่าจะเป็นโควิดเช่นโรคหวัดมีอาการทางระบบหายใจต้องมาสกรีนอาการเจ็บป่วยก่อนเราก็เลยเปิดห้องตรวจแยกโรคติดต่อนะครับหรือ isolation room หรือห้อง127นี้ขึ้นมาก็ในช่วงมกราถึงมีนาเราก็จะตรวจผู้ป่วยที่ห้องนี้ตลอดจนกระทั่งพอมีปริมาณของผู้ป่วยมากขึ้นก็เลยต้องหาพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้ในการตรวจคนไข้ครับตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลังสร้างตึกใหม่ก็คือเป็นตึกนวมินทร์ก็เลยมีพื้นที่ว่างที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้เป็น AI คลินิกได้นะครับคุณลุงเดินอ้อมไปขึ้นบันไดเลื่อนทางนู้นค่ะติดต่อด้านนี้ค่ะก็จะมาคัดกรองที่บริเวณนี้นะครับที่ก็จะมีคุณพยาบาลทำหน้าที่คัดกรองคนไข้ก็มาซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ทำบัตรตรงบริเวณนี้นะครับเมื่อพบว่าคนไข้ป่วยอาการน้อยๆเราก็จะส่งไปที่ห้องผู้ป่วยพิเศษที่เราแยกโรคไว้ที่ตึกมหิดลวรานุสรณ์ชั้น1ออกซิเจนดีไหมครับถ้ามีอาการเยอะมากขึ้นเราก็จะส่งไปที่หอผู้ป่วยหนักทองคำเมฆโตหอผู้ป่วยทองคำเมฆโตรับไม่ไหวแล้วก็เปิดวอร์ดดัดแปลงหอผู้ป่วยอัสดางชั้น12เพราะว่าหอผู้ป่วยเนกาทีฟใหญ่ๆเนี่ยสร้างขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วก็เลยใช้หอผู้ป่วยสามัญเนี่ยแหละเป็นหอผู้ป่วยโคฮอตคือเอาผู้ป่วยมารวมกันเป็นเตียงรวมผู้ป่วยอาการไม่หนักมากก็มาอยู่ด้วยกันอันนี้คือวอร์ดอัสดางชั้น12ใต้นะครับอัสดาง12ใต้นี่ถือเป็นวอร์ดแรกที่เราเปิดทำการเพื่อดูคนไข้โควิดตั้งแต่ต้นปี2563มาแล้วตอนนี้เป็นพื้นที่ทำงานเจ้าหน้าที่ข้างในเป็นคนไข้แล้วก็กั้นทำประตู2ชั้นแล้วก็แบ่งแยกระหว่างส่วนของคนไข้กับส่วนของเราหอผู้ป่วยนี้เนี่ยตั้งแต่ปฏิบัติการมาเนี่ยโอกาสที่บุคลากรจะติดเชื้อจากคนไข้น้อยมากในระยะแรกๆเนี่ยก็คือคนที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะเขามารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าเขามีปัจจัยเสี่ยงหรือว่าเขาไปเสี่ยงต่อการติดเชื้อมานะคะก็ทำให้เกิดการมาแพร่กระจายเชื้อในโรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลอาจารย์ประสิทธิ์นะคะก็เลยเห็นความจำเป็นว่าน่าจะต้องมีการให้ความรู้กับประชาชนว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครไปมีโอกาสติดเชื้อมาแล้วมารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยขออย่าให้ปิดบังข้อมูลเราอยากให้ผู้ที่มีโอกาสสัมผัสกับไวรัสตัวนี้เนี่ยแสดงตนให้ได้รับทราบเราต้องทำยุทธศาสตร์2 ด้านยุทธศาสตร์ปลายน้ำกับยุทธศาสตร์ต้นน้ำยุทธศาสตร์ปลายน้ำคือทำยังไงให้คนป่วยที่เข้ามาที่โรงพยาบาลศิริราชไม่ตายให้มากที่สุดนี่คือยุทธศาสตร์ปลายน้ำยุทธศาสตร์ต้นน้ำคือคนทำยังไงให้การติดเชื้อน้อยเพราะถ้าคนติดเชื้อน้อยก็จะมาโรงพยาบาลน้อยปลายน้ำก็มีโอกาสผ่านแต่ถ้าติดเชื้อเยอะปลายทางจะแย่ในฝั่งผมก็ทำเรื่องการรักษาพยาบาลในฝั่งท่านคณบดีก็สื่อสารมวลชน
ในเรื่องของการสร้างองค์ความรับรู้ว่าโรคนี้มันระบาดก็มามอตโต้ของโรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกัน โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกัน แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ทำสื่อที่ออกเนี่ยคู่ขนานกันไปเมสเซจตอนนั้นเราส่งชื่อว่า The Hammer and the Dance นะที่ผมแปลเป็นภาษาไทยชวนเนี่ยทุบด้วยค้อนแล้วผ่อนให้ฟ้อนลำเวลาติดเชื้อมันขึ้นปุ๊บเนี่ยใช้ค้อนทุบให้มันลงให้เร็วเพราะถ้าไม่อย่างนี้มันไปเรื่อยๆเกินศักยภาพโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะตายกันเป็นเบื่อเหมือนอิตาลีตอนต้น ยอดผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด -19 ในอิตาลีพุ่งสูงแซงหน้าจีนเพิ่มเป็น 3,405 คน ใน1 เดือนตั้งแต่เดือนมีนา1 เดือนจนถึงเดือนเมษาจนเข้าช่วงสงกรานต์เรามีข้อจำกัดมากในทุกเรื่องเลยครับเรียกว่าเป็นช่วงที่เราขาดแคลนองค์ความรู้เราขาดแคลนอุปกรณ์2 อย่างเป็นเรื่องที่สาหัส ตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่วิกฤตมากทั้งแมสทั้ง PPE ทั้งผ้าก๊อซสำลีเนี่ยเรียกว่าเกิดช็อตหมดทั้งระบบของประเทศเลยตอนนั้นมีเงินก็ซื้อของไม่ได้ ถ้าในภาวะปกติเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ใช้ของพวกนี้เลยเนาะหรือถ้าแบบไม่ได้พีคมากก็เดือนหนึ่งก็แค่ไม่ถึง 2,000 ชุดแต่พอแบบช่วงที่มันพีคมากๆคนไข้มีปริมาณเพิ่มขึ้นน่ะจาก 2,000 ชุดกระโดดไปถึง 30,000 เซตต่อเดือนถุงเท้าขาดนะไม่มีใส่เงี้ยก็ไปซื้อผ้ามาแล้วก็มานั่งเย็บกันค่ะพี่พยาบาลก็ช่วยเย็บอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนที่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องก็ช่วยกันเย็บออกมาได้ก็หลายหมื่นคู่อยู่นายแพทย์อุดมคชินทรเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลลงมือลงแรงเย็บถุงสวมรองเท้าให้กับบุคลากรหอผู้ป่วยห้องแยกโรคติดเชื้อโควิด -19 แต่ซ้ำหนักไปกว่าอีกแมททีเรียลไม่มีพอมันไม่มีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ถุงแดงอะค่ะถุงพลาสติกใส่คลุมเท้ากันระลอกหนึ่งเนี่ยผมพูดจริงๆครับมันเดสโทเลตเลยมันเหมือนกับกึ่งจะถอดใจแล้วจะเอายังไงมันไม่มีจะใช้ไม่มีจะทำแล้วมันไม่รู้จะสู้ไงแล้วเนี่ยคือเอาทุกวิถีทางตอนนั้นผมก็เครียดนะครับแล้วพอดีตัวพี่เองก็เพิ่งกลับมาจากลาคลอดพี่ลาคลอดไปเดือนครึ่งเนี่ยก็มาเจอโควิดเลยระหว่างทำงานเนี่ยแหละพี่ก็ปั๊มนมเนาะสุดท้ายแล้วพี่ปั๊มนมให้ลูกได้แค่ไม่ถึง2 เดือนนะคะน้ำนมไม่มาเพราะมันเครียดถามว่ารู้สึกผิดกับลูกไหมก็รู้สึกผิดแต่หน้าที่ตรงนี้ก็สำคัญยังมีคนที่รอเราอยู่อีกตั้งหลายคนเนาะตอนนั้นเนี่ยในเรียกว่าองค์ความรู้ของโควิดมันก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเราก็ศึกษาว่าทำยังไงให้มีการใส่ชุดที่น้อยที่สุดหรือว่าเพียงพอที่สุดและปลอดภัยที่สุดดังนั้นเนี่ยเราก็เลยออกเป็นแบบแผนของการแต่งชุดอันนี้จะเป็นชุดที่เป็น maximal protection อย่างที่2คือN95 นะที่มันขาดแคลนจริงๆตอนนั้นมันขาดมากจริงๆนะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้เนี่ยสามารถไป reuse ได้เช่นไปอบแสง UV กับอีกนึงอบด้วยความร้อน95 องศาแขวนหรือจัดวางหน้ากาก N95 ให้พื้นผิวของหน้ากากสัมผัสแสง UVC ให้มากที่สุดตอนนั้นเนี่ยเราเรียกว่าประหยัดก็ได้ครับพยายามที่ออกกฎระเบียบจริงๆว่าจำเป็นต้องเบิกได้เท่านี้ด้วยเหตุผลอย่างนี้มันอาจจะมีเสียงบ่นบ้างเพราะว่าเราคงตอบสนองกับความต้องการคนไม่ได้ 100% แต่ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าด้วยนโยบายระเบียบปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราผ่านพ้นไปได้สถาบันทางการแพทย์นี่แหละเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนเกิดความเชื่อถือได้มากที่สุดผมมองว่า
ศรีราชเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินศรีราชนี่ต้องบอกว่าเรามีต้นทุนทางสังคมสูงบุคลากรทางการแพทย์สถาบันทางการแพทย์มีการเปลี่ยนวิธีคิดจากเดิมที่เป็นหน่วยตั้งรับนะครับเป็นหน่วยแนวรุกด้วยนะครับนั่นเป็นครั้งแรกจริงๆที่เราตัดสินใจว่าเราไปนั่งประชุมกัน4โรงเรียนแพทย์ศรีราชจุฬารามาธรรมศาสตร์เราก็ลองทำเส้นสมมุติว่าด้วยตัวชี้วัดเนี่ยเส้นสมมุติเราจะเป็นยังไงตัวเส้นสมมุติของเราจะไปคล้ายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เยอรมันแล้วถ้าเป็นงั้นจริง28 วันให้หลังเนี่ยเราจะมีคนติดเชื้อเข้าไปถึง 300,000 คน30 วันหลังจาก15มีนาคมเราจะมีตัวเลข 350,000 รายเราก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยไปขอพบกับผู้ใหญ่ของประเทศซึ่งวันรุ่งขึ้นก็เริ่มมีการเผยแพร่และอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติแต่กทม take action เร็วมากคือเขาจะน็อกดาวน์เลยปิดกทมส่วนตัวผมลึกๆตอนนั้นยังมีความรู้สึกเร็วไปนิดๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นดึงความสนใจของสังคมตอนนี้ล่าสุดกรุงเทพมหานครงดจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี 2563 เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 พวกเราก็เริ่มจะรับรู้ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมมีคำแนะนำต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายคุณต้อง social distancing นะต้องทิ้งระยะห่างนะมันไอกระเด็นกระดอนได้นี่ถึง2 เมตรนะสวมหน้ากากอนามัยนะแอลกอฮอล์เจลนี่ต้องล้างมือนะติดตัวไว้นะคะรวมกับการที่รัฐบาลสั่งชัตดาวน์ในช่วงสงกรานต์สิ่งเหล่านั้นมันส่งผลทำให้เราสามารถควบคุมโรคได้ดีมีการควบคุมคนเข้าจากต่างประเทศที่เราเรียกว่าเป็น state quarantine ทีมงานเนี่ยของทางกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคนี้ทุ่มเทมากนะครับในรอบที่ 1ทางด้านฝ่ายความมั่นคงก็จะจัดเต็มประเทศล็อกดาวน์ผมเรียกว่าใช้ยาแรงแล้วคนยังกลัวเพราะฉะนั้นจึงเอาอยู่ตอนนั้นเนี่ยคนที่อยากช่วยเหลือทางอ้อมในเรื่องโควิดเนี่ยก็คือผู้บริจาคเขารู้เลยว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ยประกาศขาดแคลนหมดคราวนี้ผู้บริจาคอันนี้แหละครับก็จะพยายามจะเอาของมาบริจาคให้เราไม่ว่าเป็น surgical mask N95 PPE คลุภัณฑ์ต่างๆเช่นเครื่องช่วยหายใจเครื่อง UV แลมป์อะไรใหญ่ๆอันนี้เป็นซอสใหญ่อีกอันหนึ่งรอบแรกจบด้วยความสวยงามประเทศไทยอยู่อันดับหนึ่งของประเทศที่จัดการโควิด -19 ได้งั้นทุกอย่างดูแฮปปี้หมดบทเรียนที่เราได้ในเว็บที่ 1ก็คือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่พร้อมเราต้องหาให้พร้อมเราได้องค์ความรู้ในการจัดการแล้วก็จบเว็บ1ไปภายในเวลาไม่กี่เดือนไม่มีผู้เสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นในเว็บที่1เนี่ยคิดว่าเราเอาอยู่เพราะว่าครั้งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่นักวิชาการทำงานประสานงานกับฝ่ายบริหารจัดการประเทศแล้วพอหลังสงกรานต์วันที่3 พฤษภาคมก็เริ่มผ่อนครั้งแรกเอาเลย3 2